ใหม่ทงแม่งทั้งล้มหัวกุดแบบเลยถ่ายรูปไว้บาทนะไว้บาทนี่เห็นทางเลยแรงจงเลยเกินไว้บาทเร็วเร็วเบ้านเรียนพังเสียหายนับล้านโอ้ยห้ามเล่นทำไมห้ามอุ้มใส่ ล้มแล้วมันอุ้มจะหันได้นี่มันจะอุ้มไฟไปใส่แล้วนะแม่ใส่งานหน้าเด็กบอกขวมเลยมาเดียวดีเลยเป็นหอดดีเลยโอ้ยมาอีหลีเห็นบ่อุ้มไฟขวมทางมาเลยบาดนี่ล่ะเป็นพายุมันขึ้นจากทะเลกินตายมันก็บอก ขวมมาใส่ที่ทำเป็นบ่ป้าไปรัดว่าไปเรียกว่ามีโอ้ยป้าไปซอยเขาเจ้าเนี่ยนั่นเอาคุณเจ้ามายืนด้วยนี่มันก็บ่ได้สีที่ทำสีที่ทำสีได้จดกักบ่มือเลี้ยงล่ม28เลยแม่ผู้ใหญ่บ้านแม่หอบเพียงเกินพุ่นทางไหนจะว่าหมุนอุ้มมั่งกันอยู่บ้านนี้ไปสภาพลง หาใหม่เร็วใส่กันเร็วลงเลยได้มือเลี้ยงมันจะหอบปีนไฟมาไป